กันเร็วๆเลยก็แล้วกันนะครับก็คือเมื่อวานนี้คุณสุรพงษ์ไพศิษฐ์พัฒนพงศ์นะครับหรือว่าเฮียโป่งของบรรดาน้องๆนะครับในฐานะที่ท่านปัจจุบันนี้เนี่ยเป็นที่ปรึกษาประธานกลุ่มอุตสาหกรรมยานยนต์แล้วก็ยังคงเป็นโฆษกกลุ่มอุตสาหกรรมยานยนต์ของสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยตำแหน่งนี้เฮียโป่งเนี่ยโหก็ครองมา30กว่าปีแล้วนะครับก็ออกมาพูดถึงนะครับการผลิตรถของประเทศไทยในเดือนเมษายนนะบอกว่ามันลดลงจากเดือนมีนาคมถึง 24.34%นะครับลดลง 24.34%เมื่อเทียบกับมีนาคมแต่ว่าลดลงจากช่วงเดียวกันนะครับของปี2566ก็คือเมษายน2566เนี่ยมันลดลงนะครับเทียบกับมาเทียบกันแล้วเนี่ยมันลดลง 11%นะโดยมียอดผลิตอยู่เพียงแค่ 14,667 คันโดยเฉพาะในกลุ่มรถยนต์นั่งแล้วก็รถยนต์กระบะนะครับที่มีเครื่องยนต์สันดาปภายในซึ่งผลิตเพื่อขายในประเทศเนี่ยนะครับอันนี้ก็คือลดลงเยอะมากขณะที่4เดือนแรกของปีนี้ยอดผลิตรวมของรถยนต์สันดาปภายในเนี่ยก็ลดลงถึง 17.05% ลงมาอยู่ที่ 518,790 คันนะครับขณะที่ยอดขายนะครับที่ผ่านมาเนี่ยนะครับที่พูดไปเนี่ยก็คือเป็นยอดผลิตแต่ว่ายอดขายในเดือนเมษายนนะครับมันลดลงจากช่วงเดียวกันของปีแล้วถึง 21.49% นะครับนั่นก็คือลดลงนะครับลงมาขายได้เพียงแค่ 46,738 คันนะครับขายได้เพียงแค่ 46,738 คันในขณะที่ยอดจดทะเบียนสะสมของรถยนต์ไฟฟ้าที่ใช้แบตเตอรี่หรือ BEV นะครับบอกว่าตั้งแต่ต้นปี2567นะจนถึง30เมษายนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับมีจำนวนถึง 167,334 คันนะครับคิดเป็นเพิ่มขึ้นจากช่วงเดียวกันของปีที่ผ่านมาถึง 187.38%นะครับเพิ่มขึ้นนะครับรถไฟฟ้าใน EV BEV เนี่ยเพิ่มขึ้นถึง 187.38%นะครับอันนี้ก็คือในช่วง4เดือนนะแล้วถามว่าเพิ่มขึ้นในกลุ่มไหนบ้างก็มีหมดเลยนะรถยนต์โดยสารรถยนต์บริการทัศนาจรรถยนต์รับจ้างผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์รถกระบะรถแวนรถจักรยานยนต์ส่วนบุคคลแล้วก็รถบรรทุกนะครับอันนี้ก็บอกว่ามีการเติบโตถึงนะครับรถบรรทุกเนี่ยมีการเติบโตทะลุ 400% นะทั้งนี้ถามว่าเกิดอะไรกันขึ้นทำไมรถยนต์เครื่องยนต์สันดาปภายในขายลดลงแต่ว่า BEV กับเพิ่มขึ้นนะครับกลุ่มอุตสาหกรรมยานยนต์สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยเขาให้เหตุผลบอกว่ามันเนื่องจากตัวเลขหนี้ครัวเรือนที่อยู่ในระดับสูงการเข้มงวดในการอนุมัติสินเชื่อของสถาบันการเงินเศรษฐกิจของประเทศที่เติบโตในระดับต่ำจากความล่าช้าของงบประมาณรายจ่ายประจำปี2567อันนี้ก็ทำให้การใช้จ่ายด้านการลงทุนรัฐบาลเนี่ยมันลดลงมากทีนี้พอการใช้จ่ายของรัฐบาลลดลงเนี่ยการจ้างงานก็ลดลงแต่ตัวเลขเมื่อสักครู่นี้นะครับก็คือภาพรวมเนี่ยมันลดลง20กว่า%แต่ว่าถ้าเขาไปเจาะดูแล้วเนี่ยนะครับไอ้รถยนต์สันดาปภายในเนี่ยมันลดลงแต่ว่า BEV เนี่ยมันเพิ่มขึ้นนะครับเพิ่มขึ้นก็คือในตัวเลขที่รวมๆกันก็คือมันลดลงนั่นแหละนะครับอันนี้มีประเด็นนะระบบกำลังซื้อของประชาชนเองเนี่ยก็อ่อนแอลงทำให้ยอดขายรถยนต์เนี่ยนะครับลดลงจากช่วงเดียวกันของปีที่ผ่านมาถึง 21.49% แล้วก็สำคัญที่สุดก็คืออันดับของประเทศไทยที่เคยเป็นผู้ผลิตและผู้จำหน่ายอันดับ2ในอาเซียนรองจากอินโดนีเซียเนี่ยนะครับปรากฏว่าในเดือนเมษายนเนี่ยนะครับเราตกอันดับแล้วและถูกมาเลเซียเนี่ยแซงขึ้นมามาเลเซียซึ่งเป็นประเทศที่เล็กกว่าตลาดก็เล็กกว่านะครับแต่ปรากฏว่ายอดขายรถยนต์ในเดือนเมษายนของเขาเนี่ยนะครับปรับตัวเพิ่มขึ้นมากกว่าประเทศไทยอันนี้น่าสนใจมากนะครับดังนั้นกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นประธานกิตติมศักดิ์กลุ่มอุตสาหกรรมยานยนต์สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยก็คือคุณสุภรัตน์สิริวรรณางกูลจึงออกมาบอกนะครับบอกว่าในเมื่องบประมาณปี2567ประกาศใช้เป็นที่เรียบร้อยแล้วรัฐบาลออกมาตรการกระตุ้นให้กับภาคอสังหาริมทรัพย์นะครับบรรดาผู้ประกอบการอสังหาริมทรัพย์ก็โอเคนะครับยิ้มแก้มปรีกันไปแต่ว่าในภาคอุตสาหกรรมยานยนต์ล่ะครับถ้ารัฐบาลช่วยภาคอสังหาริมทรัพย์ได้รัฐบาลก็ควรจะนะครับช่วยอุตสาหกรรมยานยนต์บ้างนะครับแล้วก็ขอร้องเลยให้รัฐบาลเข้ามาช่วยกระตุ้นตลาดรถยนต์หน่อยถามว่ากระตุ้นยังไงก็กระตุ้นกำลังซื้อรถยนต์ไงครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งรถยนต์ในกลุ่มที่ใช้เครื่องยนต์สันดาปภายในแล้วก็รถกระบะซึ่งเป็นนะครับกลุ่มยานยนต์ที่ใช้ชิ้นส่วนในการผลิตในประเทศเนี่ยมากกว่า 90% ก็คือรถกระบะเนี่ยมีโลโก้คอนเทนต์เนี่ยมากกว่า 90%นะครับแล้วก็ยังมีอุตสาหกรรมต่อเนื่องหรือ supply chain ในจำนวนที่มากพอๆกับภาคอสังหาริมทรัพย์นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็เพื่อที่ให้อุตสาหกรรมยานยนต์เนี่ยนะครับมีตัวเลขการผลิตที่เพิ่มขึ้นซึ่งก็จะส่งผลให้มีการจ้างงานเพิ่มขึ้นประชาชนมีงานทำมากขึ้นรัฐบาลก็จะเก็บภาษีไม่ว่าจะเป็นภาษีสัมสามิตมูลค่าเพิ่มหรือว่าภาษีเงินได้เนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับทั้งในส่วนของนิติบุคคลและบุคคลธรรมดาอันจะส่งผลต่อเศรษฐกิจของประเทศ
นะครับเติบโตในอัตราที่สูงได้ทีนี้กลับมาดูนะครับบอกว่านี่ก็คือยอดขายในประเทศนะครับที่มันมีการปรับตัวลดลงกระทั่งกลุ่มอุตสาหกรรมยานยนต์สภาอุตสาหกรรมเนี่ยต้องออกมาร้องขอให้รัฐบาลเนี่ยเข้ามาช่วยอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับทีนี้ยอดผลิตเพื่อการส่งออกล่ะเป็นยังไงบ้างก็ปรากฏว่าเฉพาะเดือนเมษายนเนี่ยนะครับเราผลิตเพื่อการส่งออกเนี่ย71,928 คันหรือเท่ากับ68.72% ของการผลิตทั้งหมดนะครับถามว่าตัวเลขนี้เยอะไหมสัดส่วนเยอะมากแต่ปรากฏว่าไอ้สัดส่วนที่บอกว่า 68.72% เนี่ยมันลดลงจากช่วงเดียวกันของปี 2566 นะครับในขณะที่4เดือนแรกปีนี้ก็คือมกราคมถึงเมษายนเนี่ยเราผลิตเพื่อการส่งออกได้ 345,608 คันเท่ากับ 66.62% นะครับแต่ว่าตัวเลขเนี้ย60กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันก็ลดลงจากช่วงเดียวกันของปีที่ผ่านมานะครับดังนั้นเนี่ยณเวลานี้นะครับอุตสาหกรรมยานยนต์รวมทั้งตลาดรถยนต์ด้วยนะครับโดยเฉพาะยิ่งสันดาปภายในเนี่ยกำลังมีประเด็นนะครับแล้วก็เรียกร้องให้รัฐบาลเนี่ยเข้าไปหาทางช่วยเหลือโดยด่วนๆเลยนะครับด่วนๆเลยอันนี้ก็เป็นหนึ่งเรื่องนะครับที่มีประเด็นอีกหนึ่งประเด็นที่มีประเด็นนะครับอีกหนึ่งประเด็นที่มีประเด็นนั่นก็คือเราเคยบอกไงบอกว่าโอ้ยคนจีนเนี่ยนิยมบริโภคสินค้าไทยนิยมบริโภคผลไม้ไทยเป็นอย่างยิ่งนะครับแล้วเราก็ส่งไปนะครับมูลค่าการส่งออกพอสมควรแต่ปรากฏว่าเมื่อวานนี้ครับสำนักยุทธศาสตร์การค้ากระทรวงพาณิชย์ออกมาแถลงภาวะการค้าระหว่างประเทศของไทยนะครับแล้วก็พูดจาชัดเจนมากเลยบอกว่าผลไม้ไทยที่ไปจีนไปฮ่องกงนะครับหดตัวลงติดต่อเดือนที่3เดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันนะครับแต่เบื้องต้นเนี่ยไปดูก่อนว่าการส่งออกสินค้าไทยไปต่างประเทศทั้งหมดในเดือนเมษายนเนี่ยนะครับขยายตัวได้6.8นะอยู่ที่834,018 ล้านบาทนะครับอันเนี้ยถ้าหักสินค้าที่เกี่ยวเนื่องกับน้ำมันทองคำแล้วก็สินค้ายุทธปัจจัยตัวเลขการส่งออกในเดือนเมษายนเนี่ยนะครับจะสามารถขยายตัวได้ถึง11.4นั่นหมายความว่าน้ำมันทองคำแล้วก็สินค้ายุทธปัจจัยนะครับมันมีการส่งออกลดลงแล้วมันก็ไปดึงตัวเลขรวมในการส่งออกเนี่ยให้ต่ำลงด้วยทีนี้พอดึงน้ำมันดึงทองคำดึงสินค้ายุทธปัจจัยออกแล้วเนี่ยปรากฏว่าเดือนเมษายนขยายตัวที่11.4นะครับสอดคล้องกับกองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือ IMF นะครับที่มีมุมมองว่าเศรษฐกิจโลกเนี่ยมีการฟื้นตัวที่ดีจากอัตราเงินเฟ้อเฉลี่ยของโลกที่ชะลอตัวลงอันนี้ก็คือเป็นข้อมูลนะครับในช่วง 3-4 เดือนแรกที่ผ่านมาแต่ว่าล่าสุดพฤษภาคมนะครับเฟดหรือว่าธนาคารกลางของสหรัฐอเมริการวมทั้งธนาคารกลางทั่วโลกเนี่ยนะครับกับเริ่มมองเห็นว่าเงินเฟ้อของประเทศตัวเองเนี่ยเริ่มมีการปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นอีกแล้วนะครับอันนี้ก็คือเป็นข้อมูลของ IMF ก่อนหน้านี้นะครับบอกว่า 3-4 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยตัวเลขเงินเฟ้อมันชะลอลงทำให้ความเชื่อมั่นผู้บริโภคดีขึ้นแล้วก็ส่งผลดีต่อการบริโภคนะครับทั่วประเทศขณะที่4 เดือนแรกของปีนี้ประเทศไทยมีมูลค่าการส่งออกอยู่ที่ 3.3 ล้านขยายตัวได้6.2%เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปี 2566นะนี่ก็คือการส่งออกส่วนการนำเข้าสินค้าจากต่างประเทศล่ะ4 เดือนแรกปีนี้นะครับกระทรวงพาณิชย์บอกว่ามีมูลค่า 3.59 ล้านนะครับขยายตัว9.7%แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับเมื่อนำตัวเลขการส่งออกนะครับกับการนำเข้ามาบวกลบกันแล้วเนี่ยก็ปรากฏว่าประเทศไทยเนี่ยขาดดุลการค้า4 เดือนแรกเนี่ยถึง 257,190 ล้านบาทเลยทีเดียวนะครับทีนี้มาดูสินค้าในกลุ่มต่างๆว่าสินค้ากลุ่มไหนนะครับส่งออกได้ดีสินค้ากลุ่มไหนนะครับมีการหดตัวลงก็ปรากฏว่าสินค้าเกษตรขั้นปฐมโดยเฉพาะยิ่งข้าวยางพารายังคงขยายตัวได้อย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็ข้าวเนี่ยขยายตัวติดต่อเดือนที่10นั่นก็คือขยายตัวได้ถึง91.5%อันนี้น่าสนใจมากนะว่าข้าวสารไทยเนี่ยนะครับส่งออกเนี่ยขยายตัวได้เป็นเดือนที่10ติดต่อกันแล้วก็เมษายนเนี่ยขยายตัวได้ถึง91.5%ปกติแล้วเนี่ยครับฤดูการส่งออกหรือช่วงการส่งออกพีเรียดการส่งออกข้าวไทยเนี่ยมันจะไปอยู่ที่เดือนมกราคมนะแต่ปรากฏว่าเดือนเมษายนเนี่ยโอ้โหนะครับส่งออกเป็นเรื่องเป็นราวนะครับเพิ่มขึ้นถึง91.5%ถามว่าเพิ่มขึ้นที่ไหนบ้างก็คือตลาดอิรักอินโดนีเซียแอฟริกาใต้นะครับที่ประเทศไทยบอกกำลังขายข้าว10 ปีให้นี่แหละครับรวมทั้งสหรัฐและก็จีนด้วยนะครับนอกเหนือจากข้าวแล้วยางพาราก็ขยายตัวต่อเนื่องเป็นเดือนที่6ที่36.2นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นการขยายตัวในตลาดจีนในสหรัฐในมาเลเซียในญี่ปุ่นและก็เวียดนามสินค้าเกษตรแปรรูปและก็สินค้าเกษตรอุตสาหกรรมอาหารทะเลกระป๋องและก็อาหารทะเลแปรรูปนะครับขยายตัวได้ต่อเนื่องเป็นเดือนที่4ติดต่อกันในตลาดสหรัฐออสเตรเลียแคนาดาลิเบียและอิสราเอลอันนี้เป็น4 เดือนแรกนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามถ้ามีการปรับขึ้นค่าจ้างแรงงานขั้นต่ำแล้วต้นทุนของสินค้าเกษตรอุตสาหกรรมก็คืออาหารทะเลกระป๋องและอาหารทะเลแปรรูปเนี่ยนะครับมันก็จะมีต้นทุนที่สูงขึ้นเราก็จะรอดูต่อไปว่าถึงวันนั้นเนี่ยนะครับจะสู้ชาวบ้านชาวเมืองเขาได้ไหมนะครับทีนี้นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของนะครับสินค้าเกษตรนะครับบางรายการที่นำมา
ฝากกันส่วนภาพรวมของสินค้าอุตสาหกรรมนะครับที่เราส่งออกไปในเดือนเมษายนเนี่ยก็สามารถขยายตัวได้9.2%ซึ่งมันน้อยมากนะครับน้อยมากก็ปรากฏว่าไปขยายตัวทางด้านของรถยนต์อุปกรณ์และส่วนประกอบนะครับรถยนต์อุปกรณ์ส่วนประกอบเนี่ยขยายตัวได้ถึง20.4นั่นหมายความว่ารถยนต์ของประเทศไทยยังขายดียังขายได้เครื่องคอมพิวเตอร์อุปกรณ์และส่วนประกอบขยายตัวถึง62.0%ดังนั้นนะครับที่บอกว่าฮาร์ดดิสก์ไดรฟ์นะครับที่เราบอกว่าโอ้โหมันโบราณมากเลยแล้วแต่มิไรแล้วเป็นส่วนประกอบของเครื่องคอมพิวเตอร์เนี่ยแสดงว่ายังขายได้อยู่นะครับอันนี้ก็มีประเด็นแล้วก็เครื่องปรับอากาศส่วนประกอบก็ขยายตัวเหล็กกล้าผลิตภัณฑ์ก็ขยายตัวนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามเป็นที่น่าสังเกตว่าสินค้าในกลุ่มผลไม้ไม่ว่าจะเป็นผลไม้สดผลไม้แช่เย็นแช่แข็งผลไม้แห้งกับหดตัวต่อเนื่องเป็นเดือนที่3นะครับหดตัวลงถึง29.8นะครับโดยหดตัวในตลาดจีนในฮ่องกงในสหรัฐในมาเลเซียและในเวียดนามนะครับแต่ปรากฏไปขยายตัวได้ในเกาหลีใต้ญี่ปุ่นสิงคโปร์อินเดียและเมียนมานะครับอันนี้ก็จะต้องติดตามดูว่าสุดท้ายแล้วนะครับการที่ผลไม้ไทยนะครับหดตัวในตลาดจีน3เดือนติดต่อเนี่ยมันเกิดอะไรกันขึ้นนะครับแล้วก็กระทรวงพาณิชย์รวมทั้งผู้ส่งออกเองเนี่ยครับจะดำเนินการเรื่องนี้อย่างไรนะครับอันนี้ก็คือในประเทศมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ